วัสดีครับทุกคนอยากรู้กันไหมครับว่าอาชีพ Sugar Lift PVP เก่งไหมนะครับมีจุดเด่นยังไงใช้สกิลอะไรบ้างนะครับคลิปนี้มาเจาะลึกให้อย่างละเอียดเช่นเคยครับเดี๋ยวไปรอรับชมกันเลยครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆกำลังตามหาร้านเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมแนะนำร้าน Pay to Win Top Up เลยครับเพราะคุ้มและถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับที่สำคัญเติมได้ไวมากๆผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด24ชั่วโมงเลยเพราะเติมด้วยระบบอัตโนมัติครับมีเกมให้เลือกเติมเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือเกม PC นะครับก่อนเติมฝากอย่าลืมกรอกโค้ดเลนด้วยนะครับ RAIN เพื่อเป็นกำลังใจสนับสนุนช่อง by Lane Pay ครับโอเคครับก็มาอยู่กับ Training Ground นะครับในโหมด PVP นะครับก็จะพามาดูว่าอาชีพนี้ดาเมจยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ใช้สกิลอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับโดยที่ผมเซตเลยก็คือสล็อต1กับ2เนี่ยจะเป็นสายที่เป็นพริ้วแล้วกันเนาะนะครับความคล่องตัวสูงนะครับแล้วก็สล็อต3 4จะเป็นโจมตีระยะไกลนะครับโดยเดี๋ยวผมให้ดูไอ้นี่ก่อนเลยนะครับเกียร์เพราะว่าเดี๋ยวจะเห็นดาเมจเนาะนะครับเกียร์อันนี้เซิร์ฟเทสเนี่ยเป็นสกิลจะเป็นอุปกรณ์สีฟ้านะครับซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ที่ต่ำที่สุดเลยนะครับจะเป็นฟ้าม่วงนะครับแล้วก็ชมพูนะครับตอนนี้เราใช้ชมพูกันเพราะงั้นดาเมจก็จะน่าจะดรอปไปพอสมควรนะครับผมก็ให้ข้อมูลประมาณนี้จะได้แต่พอไปของจริงก็น่าจะแรงกว่านี้หรือเบากว่านี้ก็ดูด้วยว่าเขาจะปรับไหมด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูสกิลแรกก่อนนะครับสกิลแรกเลยก็คือเป็นสกิลพุ่งเข้าไปเตะหมุนนะครับซึ่งนะครับเราสามารถที่จะใช้แบบฟึบฟับอย่างนี้ได้นะครับคือมันคล่องตัวมากเลยนะครับเรามาอย่างเงี้ยอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับคือค่อนข้างที่จะเน้นคล่องตัวเนาะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูดาเมจก่อนนะครับเพราะว่าผมว่ามันใช้ได้หลายแบบนะครับเข้าไปทำดาเมจเลยเร็วมากนะครับปึบเข้าไปเลยเตะก็เหมือนกับโจมตีระยะไกลเหมือนเราอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยเราพุ่งเข้าไปเตะเลยนะครับแล้วเราก็ตีธรรมดาต่อได้อะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าทำดาเมจได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมคิดว่าของจริงก็จะแรงกว่านี้ว่าเราใส่อุปกรณ์ที่ดีกว่านี้เนาะนะครับแต่ก็คือพุ่งเข้าไปเตะทำดาเมจประมาณ 7,500 แต่จริงเยอะกว่านี้นะเพราะว่าลืมบอกไปว่าเราต้องปั๊มเพอร์เฟกต์ก่อนเนี่ยปั๊มเพอร์เฟกต์อย่างนี้นะครับคือมันมีสแต็กนะครับจะทำให้ดาเมจแรงขึ้น 15% เป็นเวลา1นาทีเลยนะครับผมแล้วก็พอเราทำเพอร์เฟกต์ก็จะติดเอาง่ายๆคือมันเพิ่มตลอดนั่นแหละครับผมนะเพราะงั้นดาเมจที่ออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่นะครับมี 7,500 นะครับเนี่ย 7,000 แถวๆนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มความง่ายนะครับเดี๋ยวผมเอาสกิลนี้ใส่เข้ามาด้วยนะครับจะได้ง่ายๆเนาะเอามาบัฟก่อนครับเนี่ยนะครับบัฟมันจะเป็นดาเมจเสริมนะครับผมแล้วก็ทำให้เพอร์เฟกต์ด้วยนะครับนะครับแต่ว่ามันจะมีดาเมจเสริม 5% เนาะแต่เดี๋ยวผมจะบอกว่าสกิลเมื่อกี้มันเป็นปัญหายังไงเนาะแต่คือหลักๆก็คือเอามาให้เห็นว่าเพอร์เฟกต์เนี่ยเวลาเพอร์เฟกต์ดาเมจ 15% เป็นยังไงนะครับผมนี่ครับก็มาแถวๆ 6,000 ถึง 7,000 นะครับอันนี้คือ1ชุดนะครับผมต่อไปผมว่าเอาสกิลนี้มาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะครับสกิลที่2ก็คือสกิลนี้นะครับพุ่งเข้าไปเตะเหมือนกันครับนี่นะเป็นไหมครับดาเมจมันจะออกมา3ฮิตแบบนี้นะครับผมดาเมจแรงนะครับอันนี้คือ 12,000 นะครับแถวๆ10,000 อัพหมดเลยนะครับคือพุ่งเข้าไปเตะนะครับสามารถที่จะแดชอะไรแคนเซิลระหว่างทางได้นะครับสกิลแบบไม่จำเป็นต้องรอให้จบก็ได้แต่ว่าดาเมจมันจะไม่ครบนะครับก็คือเป็นสกิลตรงพิ้วๆหน่อยแล้วกันเนาะอันนี้ที่ผมเซตไว้นะครับผมแล้วก็สกิลนี้สกิลนี้ก็คือสกิลพุ่งเข้าไปเอาไว้แบบผมเอาไว้ย่อระยะแล้วกันเพราะว่ามันเบาครับหลักๆก็คือเอาไว้ทำแบบนี้ไว้ต่อคอมโบแบบนี้นะครับเพราะว่าไอตัวของสกิลนี้นะครับเนี่ยบิลเลียนเบิร์สเนี่ยนะครับผมคือระยะมันค่อนข้างที่จะใกล้ครับมันจะไม่โดนเอานะครับผมจริงจะต้องเอามาพ่วงติดกันแบบนี้นะครับผมเอามาพ่วงติดกันแบบนี้จะใช้ง่ายครับส่วนไอ้สกิลแรกๆพวกนี้มันทำดาเมจในตัวมันเองด้วยหรือว่าเราจะใช้มาในการแบบป้องตัวก็ได้แบบเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมให้พุ่งให้ดูเลยนะครับเมื่อกี้จบในส่วนของพวก mobility ไปนะที่ดูมันพุ่งเร็วเงี้ยนะครับคือมันเติมเพื่อนไวมากๆนะครับแน่นอนนะครับแล้วก็มีหลายสกิลให้แบบชิบชับแบบนี้นะครับ
เนี่ยนะครับมันฉึบฉับมากนะครับผมนะครับโดยที่ผมเซตประมาณนี้แล้วเนาะส่วนสกิลระยะไกลนะครับก็คือไกลเลยนะครับโคตรไกลเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะครับยังโดนเนี่ยอยู่ระยะนี้ยังโดนเลยแถมดูดด้วยนะครับเป็นไกลกว้างและดูดเข้ามาเห็นไหมครับเนี่ยจะดูดเข้ามาที่จุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับผมดาเมจก็ออกไปประมาณนั้นเนาะแต่ว่าก็จะแรงกว่านี้แหละเราก็ปั๊มเพอร์เฟกต์ก่อนไปดูทีนึงเนี่ยนะครับแถว8,600 9,000แถวนี้นะครับผมก็คือดูดเข้ามานะครับแล้วก็สกิลถัดไปคือสกิลนี้ผมอยากพรีเซนต์มากนะครับผมคือสกิลเนี้ยสกิลสว่านขาเข้าไปอันนี้ก็เป็นโมบิลิตี้เหมือนกันแต่ว่ามันมีความพิเศษคือสเก็ตดูดาเมจนะครับมันอยู่แถวแบบ 7,000 นั่นแหละนะครับพอรวมบัฟแล้วนี่ใช่ไหมครับแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปใกล้ๆเพื่อนี่ก็ได้นะครับเราแบบไปไกลๆแล้วก็เอาเท้าไปแตะได้อย่างงี้นะครับฮิตเข้าเต็มครบเหมือนกันนะครับเนี่ยแถวๆเนี่ยนะครับสุดท้ายมันจะรวมฮิตให้คือเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปอย่างเงี้ยเพื่อให้ดาเมจมันเข้าเต็มๆถูกไหมนะครับเราอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราก็จิ้มไปนะครับก็โดนดาเมจครบอยู่ดีนะครับผมโดนดาเมจครบอยู่ดีเห็นไหมครับโดนดาเมจครบอยู่ดีเพราะงั้นหมายความว่าเราสามารถที่จะต่อคอมโบได้เหมือนกันคือสกิลนี้ต่อคอมโบได้เยอะครับไอ้สกิลควงสว่านขาไปนะครับคือเราเตะอันนี้คือดาเมจมันไม่หมดอยู่แล้วมันปิดไม่ได้อยู่แล้วใช่ป่ะครับเราก็สว่านขวาไปจิ้มทีหนึ่งเราก็ค่อยออกมาก็ได้นะครับแต่โอเคมันก็ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงเนาะก็แล้วแต่ว่าถ้า1-1ไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าเกิด3-3ก็ต้องไปคิดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยอธิบายเนาะนะครับส่วนสกิลถัดไปคือสกิลลำโพงนะครับลำโพงก็คือนี่กดอย่างนี้เข้าไปปุ๊บเราจะลอยขึ้นบนฟ้านะครับกดปุ๊บลอยขึ้นบนฟ้าแคนเซิลระหว่างทางได้นะเนี่ยลอยอยู่บนฟ้านี้ก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็สกิลถัดไปต่อได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเรากระโดดใช้ลำโพงนะครับกดผิดนะครับถ้าเกิดกระโดดใช้ลำโพงนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือจะไปอยู่หลับระนาบเดียวกับตัวของคู่ต่อสู้นะครับเพราะงั้นสกิลนี้แนะนำให้จริงๆถ้าแนะนำก็แล้วแต่สถานการณ์แหละแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าเซฟหน่อยนะครับก็กระโดดลำโพงขึ้นไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ต่อคอมโบก็ได้นะครับแต่1-1ก็ได้หมดแหละนะครับ1-1มันก็ได้หมดแหละนะครับผมมันไม่มีอะไรนะครับเราก็ไปเตะต่อได้เลยเอาไว้สำหรับต่อคอมโบต่ออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับทีนี้ต่อไปสกิลยิงลูกดิสโก้นะครับผมก็คือไม่มีให้ล็อกเป้านะฮะสกิลนี้ไม่มีให้ล็อกเป้านะครับผมกดแล้วมันจะดีดขาขึ้นไปแล้วค่อยเตะนะครับเพราะงั้นคนรีแอคไวๆก็สามารถที่จะรีแอคได้นะครับผมก็เอาไว้ใช้สำหรับในการต่อคอมโบนะครับเช่นเราสกิลนี้ไปแล้วก็เตะลูกบอลยัดเข้าไปก็ได้นะครับไกลๆเป็นผมว่าหลบง่ายมันไม่ได้ล็อกเป้าด้วยนะครับมันหลบง่ายเลยกันนิดนึงเนาะแล้วก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะครับหรือเราเข้าไประยะประชิดแบบนี้นะครับแล้วเราก็งัดขึ้นไปก็ได้แบบนี้ก็ได้แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสกิลมี2ฮิตครับคือเตะงัดขึ้นไปแล้วค่อยนี้ขึ้นไปนะแบบนี้นะครับจริงๆมันมี2ฮิตนะแต่ไม่เป็นไรก็ยังไงก็แนะนำว่าให้เตะไกลๆเอาครับเตะลูกดิโก้ไกลๆเอาแล้วก็เนี่ยสมมติว่าอยู่ตรงเนี้ยมันไม่เตะลูกดิโก้ไปนะครับคือระยะสกิลมันไกลมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะครับอยู่ตรงนี้มันไม่เตะไปนะเนี่ยนะครับระยะสกิลมันจะอยู่แถวๆนี้ประมาณนั้นนะครับก็เป็นสกิลที่นะครับพูดว่าไงดีเบามันโดนเนิร์ฟไปตั้ง 35% นะครับเบาแต่ไกลคือมันถึงว่าเป็นสกิลเติมดาเมจที่ไว้ใจได้แล้วกันเนาะส่วนตัวผมเซตประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูสกิลอื่นที่ผมไม่ได้เซตเข้าไปบ้างนะครับผมก็จะเป็นสกิลอันนี้นะครับซาวเวฟนะครับผมอันนี้นะครับให้สังเกตตัว Energy Cost ด้วยนะครับว่ามันใช้เท่าไหร่ยังไงนะครับคือผมไม่ได้ใช้สกิลนี้เข้าไปเพราะว่าคือหลักๆเลยก็คือมันเป็นสกิลทำดาเมจที่ต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าผมแทนที่ผมจะใช้สกิลนี้ใช่ป่ะเราถ้าเกิดเราจะเสี่ยงขนาดนั้นเราก็เตะให้มันฟุกคอมโบไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเก็ตไหมประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวให้กดให้ดูดีกว่าเพราะมันโดนเนิร์ฟดาเมจอีกด้วยแหละนะครับผมเหลือ 75% นะครับแต่ก็แรงนะไม่แรงนะครับใช้ได้เหมือนกันก็ค่อยไปตัดสินใจเอาออกนะครับสกิลแบบไกลอยู่นะเอาดีๆไอ้สกิลนี้ไกลอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ใส่เข้ามามากกว่า
นะครับเพราะว่าคูลดาวน์มัน40 วิเนาะนะครับเราก็เลือกออกไม่ได้แต่ว่าเลือกปรับได้เหมือนกันนะไม่ได้แย่อะไรนะครับสกิลนี้มันไม่ได้แย่อะไรนะครับผมคือแค่ผมชอบสกิลนี้เพราะว่ามันไม่โดนเนิร์ฟดาเมจด้วยนะครับแล้วมันคูลดาวน์แค่28 วินะครับผมเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าผมชอบนี้มากกว่าเพราะว่าเผื่อเอามาใช้ในหลายสถานการณ์ได้ด้วยนะครับอะไรแบบนี้นะครับคิ้วเลยนะครับก็เลือกได้นะเลือกได้อันนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับยังอัพไม่สุดด้วยเดี๋ยวผมอัพให้สุดดูจะได้รู้ว่าดาเมจออกมาเป็นยังไงนะครับคือดาเมจมันเยอะอยู่แล้วแหละว่าสกิลคูลดาวน์40 วินะครับนะครับ12,000ดาเมจแต่ต้องสกิลให้จบนะต้องสกิลให้จบนะครับประมาณนี้มันต้องดูว่าดาเมจมันเยอะมากน้อยมันขึ้นอยู่กับอะไรด้วยนะครับผมเนี่ยพยายามกดให้ดูหลายๆรอบนะแต่ก็ไกลอยู่นะครับจริงๆก็แอบชอบขึ้นมาละแต่ให้ดูเนี่ยดาเมจมันเนี่ย7,200ใช่ไหมแล้วผมให้ดูแล้วผมเอาออกแล้วแต่ผมเอาอันนี้ออกถ้าผมไปเอาสกิลนี้แทนเพราะจะเป็นสกิลที่ผมตัดสินใจว่าเอาเข้าดีหรือออกดีเนาะเนี่ยดาเมจไม่ได้รู้สึกว่าต่างกันมากนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการคอมโบพอกันนะครับผมนะครับแต่ไวกว่านะครับมันดาเมจมันเข้าเลยไงมันแบบเนี่ยดูดิระยะเนี่ยแล้วมันปั๊บเข้าไปเลยเนี่ยมันรีแอคยากมากนะครับที่ฝ่ายครับผมอันนี้มันยังพอมีจังหวะรีแอคชั่นนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยมันต้องวึบเข้ามาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยสกิลเตะนะครับมันจะวึบมาครับมันยังมีจังหวะรีแอคชั่นนิดนึงนะครับผมแต่ก็ถือว่าไวอยู่นะครับผมนะครับนี่แล้วก็สกิลนี้ผมก็มาใช้เนาะต่อไปจะเป็นสกิลอันนี้สกิลเตะรัวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูดาเมจสกิลเตะรัวอันเนี้ยเราสามารถที่จะสกิลไว้ได้สกิลทิ้งไว้ได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีตัวต้องมาอยู่ตรงที่ต่อสกิลนะครับเนี่ยกดไปนะครับ 7,000 ดาเมจเหมือนกันแต่เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวไปอยู่นะครับก็เหมือนกับเป็นตัวสกิลดาเมจสมมติเราสกิลอะไรต่อเนี่ยปึ๊บแล้วเราก็ไปเลยแต่ผมว่าวันเราเข้าไปแล้วระยะเนี้ยมันต้องจ่ายแดดออกไงอยู่ดีนะครับผมแล้วก็ตอนกดมีความเสี่ยงครับตอนกดมีความเสี่ยงก็คือมันสกิลนี้มันไม่ได้ซูเปอร์อาร์เมอร์นะครับผมอาจจะนิดจังหวะนิดหน่อยเราอาจจะไปโดนได้นะครับผมแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับให้ลองออกแบบสกิลกันดูชิ้นนี้ออกแบบสกิลได้เยอะพูดเนี่ยผมก็ยังมีความใจโลเลนิดนึงนะแต่พูดตรงๆว่ามันอยู่ที่เราออกแบบว่าเราอยากจะเล่นยังไงมากกว่านะครับผมเนาะใน1-1เนี่ยผมว่าแล้วแต่เลยนะครับ1-1เนี่ยแล้วแต่เลย3-3ก็ต้องค่อยมาคิดเนาะว่าเราควรจะตัวอยู่ตรงนั้นนานมากน้อยแค่ไหนอาจจะมีการปรับได้นะครับส่วนไอ้สกิลตัวเนี้ยนะครับคือเวลาเรากดแล้วมันไม่บินครับไม่รู้เป็นอะไรปกติมันต้องบินนะครับผมเนาะก่อนหน้านี้นะครับมันยังใช้ได้อยู่นะครับหมายถึงว่าของเซิร์ฟจีนนะแต่เซิร์ฟจีนคาเนิร์ฟแล้วมันก็บินไม่ได้นะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟเทสเราเอาแพทเดียวกับตัวเซิร์ฟจีนมาเลยหรือเปล่านะครับผมแต่มันก็บอกอยู่ว่าเนี่ยใน PVP เนี่ยมันบอกว่าเอฟเฟกต์จะทำงาน10 วิเนี่ยน่าจะเป็นตัวบัฟนะครับอันนี้ไม่ใช่อะไรแต่ว่าอันเนี้ยไอตัวเนี้ยที่ทำให้บินได้เนี่ยเห็นไหมครับนะครับเต็มบอกว่า9 วิใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยมันลดเหลือ5 วินาทีนะครับผมก็เลยกลายเป็นว่ามันบั๊กหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนี่ไม่แน่ใจนะครับแต่มันบินไม่ได้คือถ้าเกิดมันบินได้ก็น่าใช้ครับแต่เบื้องต้นคือตอนนี้มันบินไม่ได้นะฮะบินไม่ได้ก็เลยเอาไว้ตรงนั้นเลยนะครับผมไม่ได้ใช้นะครับประมาณนี้เนาะ
แล้วก็มีสกิลอันนึงที่น่าสนใจเลยก็คือสกิลอันนี้ไอ้ลูกเตะนี่นะครับก็เล่นคล้ายๆสตาร์เบเกอร์แหละครับแต่น่าสนใจในกรณีหนึ่งนะครับเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราตีธรรมดาเนี่ยนะครับแล้วก็ต่อเหมือนสตาร์เบรกอะครับสมมติเราเดินเข้าไปเราตีธรรมดาไปจบ1คอมโบเดี๋ยว1คอมโบมันจะประมาณนี้นะครับไปต่อไม่ได้ละนะครับอีกฝ่ายลงไปนอนกับพื้นแล้วเดี๋ยวเขาก็แดกงั้นผมก็จะตีถึงประมาณนี้เนี่ยนะครับมันก็ Infinity Combo ได้ครับถ้าให้พูดเลยนะครับตะกี้น่าจะพอเห็นภาพนะครับก็หน้ามาเล่น1-1ได้นะครับผมยังไงก็ตามก็เข้าเซิร์ฟจริงก็ลองไปเพิ่มเติมกันดูอยู่ดีนะครับผมก็เพราะงั้นเดี๋ยวก็จะแนะนำการเล่นแบบนี้ดีกว่านะครับในคลิปนี้ก็หลังจากที่อธิบายแต่ละสกิลแล้วนะครับในความเห็นผมเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็เดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันเนาะว่ามันเล่นยังไงนะครับเวลาคอมโบนะครับผมสกิลก็เรียงไว้แล้วสมมติเวลาผมเล่นเนี่ยนะครับเวลาเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราชิงความได้เปรียบในการยิงสกิลนี้เตะไปก่อนก็ได้นะครับแล้วเราก็หมุนเตะเข้าไปเติมดาเมจแล้วก็จบนะครับแต่ของจริงน่าจะแรงกว่านี้นะครับลำโพงขึ้นไปแล้วผมก็สกิลเติมอย่างนี้ก็ได้นี่ก็จบไปอีก1สกิลนะครับแล้วก็เตะธรรมดาก็ได้นะครับต่ออะไรแบบนี้นะครับมีสกิลอะไรที่ใช้บ้างเนี่ยอย่างนี้ก็ได้แล้วก็จบแล้วก็ต่ออะไรแบบนี้ก็ได้นะครับได้หมดเลยคือมาเดิมเตะเฉยๆก็ได้นะครับคือเตะเสร็จปุ๊บเราก็เตะธรรมดาต่อก็ได้ครับประมาณนี้แต่ผมอยากให้เห็นอันนึงคืออันติโคตรแรงนะครับไอ้สกิลที่เมมมันเมมได้นะฮะคือมันเมมได้นะครับแต่ต้องเพอร์เฟกต์ถึงจะเมมนะครับถ้าไม่เพอร์เฟกต์มันไม่เมมนะครับผมนะครับไม่เพอร์เฟกต์มันไม่เมมนะเห็นไหมครับอย่างนี้แหละเพอร์เฟกต์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอันติว่ามันเป็นยังไงมันก็จะใช้สกิลทั้งหมดเลยมันออกมาแล้วก็ใช้สกิลทั้งหมดที่เรากดไปเมื่อกี้นะครับใส่โคตรแรงนะครับผมเดี๋ยวผมเมมสกิลแรงๆกันเมมหมดแล้วเดี๋ยวผมอันติให้ดูนะดูเลือดว่าจะหายไปขนาดไหนนะครับดูดิแล้วดูแคปดิเราต่อได้อีกนะคือเรากดแล้วปุ๊บเราเราไม่ได้นั่งล่าเลยนะกดแล้วมันไปเลยนะครับนี่อันนี้ปกติสกิลของพวกไฟเตอร์ประมาณนี้นะครับก็ถ้าพูดจุดเด่นเลยก็คือค่อนข้างที่จะพิวมากๆนะครับผมพิวมากๆแล้วก็สกิลไกลแล้วก็สกิลแรงนะครับไกลแล้วแถมแบบไกลไม่พอเลยยังมีการพิวเข้าไปหาตัวคู่ต่อสู้ด้วยนะครับก็มูฟเมนต์ค่อนข้างดีเลยนะครับผมอาชีพนี้นะครับแล้วก็ของจริงก็น่าจะแรงกว่านี้อีกเพราะว่าชุดที่ใส่เป็นชุดฟ้าเองนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว PVP นะครับก็สงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์กันมาสอบถามได้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับติดตามได้นะครับผมไปเล่นให้สนุกครับผม